ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้จะเป็นคลิปการทดสอบสคริปต์ลูกศรบอกทิศของแม่เจกับข่าวสามดวงข่าวสามดาวครั้งที่สี่นะคะวันนี้วันที่19 เดือน 4 2023ข่าวสามดาวจะมีตอนบ่ายโมงตรงนะคะ กู้เงินที่มีความผันผวนนะคะก็คือจะเป็นตระกูล GBP แล้วก็แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงกลางวันเนาะกู้เงินก็เลยเปิดไม่เยอะกู้เงินที่เปิดเทรด1 นาทีได้ก็จะเป็น EG ส่วน GJ กับ GU ที่เปิดเตรียมรอของอันนี้จะเปิดให้เล่นเป็นกราฟเทรด5 นาทีแต่พอดีว่าแม่เจไม่ถนัดกับเทรด5 นาทีอ่ะคือปกติเทรดถนัดเทรดแค่1 นาทีไงแต่ว่าก็ลองดูว่าจะได้ไหมว่ามันจะใช้ได้ไหมกับแท่ง5 นาทีด้วยเพราะข่าวบางทีมันสวิงปุ๊บเดียวใน1 นาทีเลยอ่ะแต่ก็ลองดูค่ะว่าได้ไหมสำหรับเพื่อนๆที่เทรดปกติ ก็คือแนะนำว่าถ้าเป็นช่วงข่าวแล้วก็กู้เงินอย่างที่เขาแจ้งไว้เนี่ยค่ะก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่บางทีอาจจะต้องดูคู่อื่นด้วยเพราะว่ามันช่วงข่าวเนี่ยกราฟมันจะค่อนข้างสวิงพอมันสวิงแล้วกราฟมันก็พุ่งปีดปาดไปเลยอ่ะมันทำให้บางทีจังหวะที่เพื่อนๆรออยู่ว่ากราฟจะถึงแนวหรือยังหรือว่าจะรอกลับตัวอะไรอย่างเงี้ย พอช่วงข่าวกราฟมันก็จะเด้งฟีดขึ้นไปเลยดังนั้นก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆเลี่ยงข่าวก็คือดูจากข่าวตรงนี้ค่ะวิเคราะห์การตลาดแล้วกดที่อันที่สองรูปเทสลาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตารางข่าวขึ้นมาเลี่ยงไปประมาณสัก10 แท่ง 10 นาทีก็ได้สำหรับเทรดสั้นอย่างเราอย่างเพื่อนๆบางคนถามว่าจะดูแนวรับแนวต้านยังไงแม่เจอธิบายช่วงรอเลยแล้วกัน แนวรับแนวต้านดูกราฟนี้ก็ได้ค่ะแนวรับก็อยู่ข้างล่างแนวต้านก็อยู่ข้างบนง่ายๆแต่ว่าวิธีการที่เราจะดูว่ากราฟจะอันนี้ไหมสังเกตจากตรงนี้จะเป็นแนวรับเมื่อกราฟขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาชนกับแนวรับตรงนี้นะคะเป็นช่วงบริเวณปลายใต้กราฟชนแล้วก็เด้งขึ้นเนี่ยค่ะเป็นการสวนเทรนตรงบริเวณแนวรับส่วนแนวข้างบนเนี่ยจะเป็นแนวต้านแนวต้านก็คือจากกราฟในอดีตก็คือจะเป็นตรงนี้เส้นนี้พอกราฟวิ่งไปชนแล้วก็เราก็จะกดสวนลงมาก็คือตรงบริเวณแนวต้านค่ะอันนี้คือจะเป็นตำแหน่งแนวเส้นพิงค์เส้นชมพูเนี่ยค่ะมันจะบอกแนวให้เราคร่าวๆเลยพอเป็นเส้นตรงเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นแนวนะอย่างเงี้ยแนวตอนนี้ก็ขยับมาอยู่ข้างล่างละหรือถ้าไม่มีเส้นตรงก็เพื่อนๆก็สังเกตดูว่าที่ปลายไส้ว่าปลายไส้ไหนอยู่แนวไหนบริเวณไหนให้สังเกตอย่างเนี้ยคือไส้ยาวแนวก็จะอยู่ล่าสุดก็จะอยู่ใกล้ๆก็คือแนวนี้ใกล้ตรงนี้ซึ่งอิงกับแนวมาจากตรงนี้อันนี้ถึงใกล้ถึงแนวแล้วก็มีการตกลงเลยเกี่ยวกับนี้นะแต่ไม่เจเซตกราฟก่อนก็เปิดสี่กราฟเลยตู้จีที่ไม่เจช่างสังเกตจะอยู่ตรงนี้อยู่ด้านนี้ส่วนนี้จะเป็นกราฟแค่5 นาทีอีก5 นาทีเราจะเล่นแต่ว่าก่อน5 นาทีนี้เราจะเล่นข้างล่างก่อนมันจะตัดสินที่
5 นาทีแต่ตัดสินทุกๆ15 นาทีไม่ได้เพราะข่าวจะมาตอน13:13:00แล้วเราจะคาดคะเนว่าแท่งมันจะต้องรอกดตำแหน่งไปอีก15 นาทีก็คือ3 แท่งมันไม่เข้าเงื่อนไขการเทลูกศรกับข่าวของเราเพราะเราจะเล่นแท่งนั้นเลยงั้น2 คู่นี้ไม่เล่นดีกว่าแม่เจนไม่ถนัดแล้วว่าอีก7 นาทีไม่เป็นไรค่ะอันนี้ดูประกอบไปเนาะดูคู่ที่เราเล่นประจำก็คือคู่เทรดสั้น1 นาทีเป็นคู่ EURG BP นี้ดีกว่านะคะในเรื่องแนวตรงนี้ก็เหมือนกัน แนวอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นเส้นตรงแล้วก็ดูที่ปลายไส้แนวก็จะอยู่ตรงบริเวณปลายไส้สำหรับคนที่เล่นตามเทรนก็คือต้องให้ระวังเป็นตรงที่จะเป็นแนวข้างล่างตรงนี้เพราะตอนนี้กราฟกำลังเป็นเทรนขาลงส่วนคนที่เล่นส่วนเทรนก็คือจะรอเล่นตรงตำแหน่งแนวรับแนวต้านโดยปกติเราก็อาจจะเล่นทำกำไรตรงนี้ได้ แต่ว่าต้องดูพฤติกรรมกราฟด้วยว่ามีการยืนยันแนวไหมยืนยันแนวก็คือแตะแล้วก็มีการรีเจ็คขึ้นไป มีการปฏิเสธราคามีการเด้งกลับขึ้นไปเหมือนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนวอยู่ตรงนี้ในกราฟนี้นะแนวอยู่ตรงนี้ พอแท่งนี้ขึ้นไปชนแนว แล้วก็คนที่เล่นส่วนเทนเขาก็จะดูว่ามันมีการชนมาแล้วก็เด้งปิดตรงนี้เขาก็จะมาเล่นส่วนตรงนี้ แต่ว่าไม่เจแนะนำคือ1 แนวใช้สักแค่ครั้งเดียวหรือ2 ครั้งก็พอ2 ครั้งหมายถึงว่ามีการกลับมาชนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราเอาแค่แนวครั้งแรกก็พอน่าจะดีกว่าโอ้กลับมาแล้วค่ะที่ไม่เจอเซตไว้มันแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนสภาพอากาศกลับมาเหมือนเดิมนะคู่ล่างเราไม่เล่นนะคะ เราเล่นแค่คู่บนมีคู่เดียวรอตำแหน่งลูกศรไม่เจนมันจะขึ้นเยอะขึ้นบ่อยตรงช่วงไซด์เวย์ก็ไม่น่าเล่น เพราะว่าไซด์เวย์ถ้าเป็นไซด์เวย์แบบเบี่ยงไส้เยอะๆเป็นหวีอะค่ะมันมีแรงซื้อแรงขายเข้ามาเยอะเกิน มันทำให้การคำนวณมันเป็นผิดพลาด แต่ถ้าเป็นแบบเทรนลงมาแบบเนี้ยกราฟก็จะไม่ค่อยขึ้นลูกศรแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างจะชัดเจนกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ1 แท่ง2 แท่ง3 แท่ง4 แท่งอีกประมาณ4 นาทีจะแนะนำอะไรดีเนาะดูตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้จะเป็นอ่าอีกเทคนิคหนึ่งเดี๋ยวไว้แม่เจจะทำคลิปสอนอธิบายก็เรียกว่าแม่เจจะเรียกว่ากราฟไหลก็คือแท่งพระเอกเราก็คือจะเป็นแท่งค้อนถ้าเป็นเทลงก็เป็นค้อนแดงห้อยหัวลงมาแบบนี้ โดยห้อยอยู่ใต้เส้นขนานเหลืองกับฟ้าเหลืองก็คือ SMA 3ฟ้าก็คือเส้น SMA 5 SMA 3กับ SMA 5ขนานกันมาแบบนี้ แล้วก็มีเส้นห้อยแล้วก็จะกดลงต่ออีก1 แท่งแต่ว่าตรงนี้พอมันลงต่อปุ๊บมันมาชนแนวตรงนี้ฉะนั้น
อันต่อไปกดลงต่อหรือไม่เพื่อนๆต้องระวัง เพราะว่าบางทีมันมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะเด้งกลับ หรือถ้ามันเป็นเป็นลงแล้วก็มีการขายเข้ามามาก มันก็จะทะลุแนวเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเซฟของเรามากที่สุดก็คือพอเป็นแท่งค้อนห้อย เราก็ซื้อลงตามแค่แท่งเดียวเสื้อแบบนี้ยิ่งไม่มีไส้ล่างยิ่งปลอดภัย แต่ถ้ามีไส้ล่างแบบนี้ ก็ต้องดูด้วยว่าตรงนี้มีแนวไหมการเล่นสวนเทนจะเล่นที่แนว ก็คือถึงแนวแล้วก็เกิดการรีเจ็คขึ้นไป แต่ถ้าการเล่นตามเทรนก็คือ ให้ระวังแนว แนวอาจจะทำให้เปลี่ยนสีแบบนี้ เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดเราซื้อลงด้วยแท่งนี้ ตรงนี้ก็ ถ้าได้ตำแหน่งก็ชนะ แต่ว่าพอมันมาชนกับแนวตรงเนี้ยค่ะมีแนวหนึ่งไส้สองไส้ตรงเนี้ย มีการยืนยันว่ามันมีแนวตรงนี้ มีคนรอกดขายตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ตำแหน่งก็จะแพ้เหมือนกัน ถ้าพอมันชนแนวตรงนี้ปุ๊บแล้วแท่งนี้มันก็เด้งขึ้น อย่างอันนี้นะคะ ถ้ามันเป็นค้อนแดงห้อยลงมา แต่ว่าไม่เป็นแท่ง5 นาทีเนาะมันจะใช้เวลานิดนึงถ้าเป็นค้อนแดงห้อยลงมาเราก็ดูด้วยว่ามันมีพื้นที่ที่จะให้ไปต่อไหม เพราะว่าแนวที่ต้องรอระวังก็คือเป็นแนวตรงนี้ปลายไส้ตรงนี้ แล้วก็ผู้ทวิเซอร์เล็กๆตรงนี้เป็นทวิเซอร์มีเสือแต่ดูแนวก็เป็นเทรนลงเหมือนกัน ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะลงต่อพฤติกรรมกลับไปก็คือต่อมานี่ก็จะเป็น เนี่ยก็จะเป็น3 ตัด 5ขึ้น ก็จะรอแท่งนี้คอนเฟิร์มว่าจะเป็นแท่งค้อนไหมถ้าเป็นปกติ แล้วก็ถ้าเป็นแท่งค้อนเขียวแบบนี้เราก็จะกดต่อ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันจะเป็นช่วงข่าว ฉะนั้นนี่13.4 นตรงนี้นะคะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังที่ไม่เปลี่ยนชาร์ปแล้วดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าอย่างน้อยได้เห็นผู้ชัวร์ตัวนี้3 2 1 10ดูแรงขึ้นลงมันลงมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมมันลง แต่ว่าเรากดไม่ทัน ใช่ไหมคะ เรากดไม่ทันจริงๆเสียดายมากกดไม่ทันอ่ะตำแหน่งแบบว่าพีคมากกดลงตามอีกหนึ่งไม่เป็นไรค่ะเพื่อเอาเป็นหนึ่งแค่นี้เนาะถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรถือว่า ไม่ได้ ส่วนตำแหน่งการฟีดเมื่อกี้ลูกศรแล้วปัญหาคือไม่เคยกดไม่ทันอีกแล้ว อืมกดไม่ทันแล้วเราไปกดช้าไปเมื่อกี้อีกมันจะไปตัดสินอีกแท่งหนึ่งมันก็จะไม่ได้ตำแหน่งอีกนี่แหละคือช่วงของข่าวค่ะที่ไม่ได้บอกว่าให้เพื่อนๆต้องระวังตรงนี้ เพราะว่าพอเป็นข่าวปุ๊บแดงขึ้นไปละอันนี้เป็นแท่งนะ5 นาทีเราไม่เล่น อันนี้เป็นยูโร USD ก็ไม่เกี่ยวกับควรแต่ว่าก็มีผล แต่อันนี้เออเดี๋ยวต้องไปรีเพลย์ดูในวิดีโอ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันกดไม่ทันแต่ความจริง มันลงปี๊ดเลยแล้วก็เลี้ยงแต่ว่าก็ที่มั่นใจว่ามันจะลงมาเพราะว่าบางทีราคามันโดนตกลงมาแล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่ามันยังน่าจะลงมาต่อ เพราะว่าแท่งนี้น่าจะเป็นแท่งแดง แต่ว่าต้องระวังผมว่าจังหวะที่เรากดปี๊ดเมื่อกี้แล้วเรามาติดปลายไฟแล้วเรากด แล้วมันเป็นลูกศรลงแพ้ค่ะ นะฉะนั้นต้องระวังแต่ว่าแท่งอย่างนี้ก็สวยโอเคนี้ลงต่ออีกแท่งหนึ่ง
เนี่ยค่ะ คือวิธีการเล่นกับข่าว ซึ่งพอถ้าเกิดเป็นแท่งข่าวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าดูแท่งความยาวของมันแล้วอันนี้ปกติเป็นแท่งปกติ ลงมาปี๊ดมาก ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับฟอเร็กได้ไหม เดี๋ยวแม่จะไปหัดถามว่าทำไมถึงไม่เคยเล่น5 นาทีก็เล่นชอบเล่น1 นาทีค่ะแต่ก็โอเคถึงจะใช้ได้นะ ก็พ่อแม่นี้ลงทุน1,000ได้มาอยู่900ก็ได้ค่ากับข้าวแล้วอ่ะมื้อวันหนึ่งเพราะว่าถ้าข้าววันละ1,000นี่ก็สบายมากถ้าไม่ได้กินแบบพิเศษนะอืมนั่งรอแต่จัดและยิ่งถ้าหากว่าอย่างช่วงข่าวไปสัก1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มเนี้ยมันกู้เงินมันจะเยอะเพราะว่าตลาดโซนยุโรปเขาจะเปิดแล้วกู้เงินที่จะมีให้เล่นอาจจะเยอะกลางวันเรากู้เงินเราน้อยถ้ากู้เงินเยอะเราก็น่าจะได้เล่นได้ดีกว่านี้แต่อันนี้เขาจะตัดสินด้วยแท่ง5 นาทีแต่ว่าเขาให้เวลาในการเล่น15แล้วตัดสินอีก5เพราะฉะนั้นไม่เจ๊ก็เลยไม่เล่นอืมค่ะถือว่าใช้ได้แหละโอเคงั้นช่วงข่าวนี้แม่เจขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้ถ้าเกิดเผื่อใครตอนนี้กำลังคิดว่ากำลังจะพยายามจะทำคลิปสอนอธิบายเทคนิคอื่นๆเพราะว่าการเทรดมันจะมีเทคนิคที่เยอะมากเผื่อบางคนไม่ถนัดตามเทรนก็จะไปเล่นสวนเทรนก็ได้แล้วเดี๋ยวแม่จะทำคลิปอธิบายการเล่นสวนเทรนอธิบายโดยเฉพาะเรื่องของเทคนิคอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคขอบคุณค่ะ